สวัสดีครับผมแป๊ะวงคิสอินดิสโก้นะครับหรือว่าแป๊ะซีทีหรือว่าแป๊ะซินโดมครับเย้วันนี้นะครับผมจะไม่แนะนำวิธีการเล่นนะครับเพลงไม่ยอมตัดใจนะครับของพี่เสกโลโซนครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเย้ครับผมก็สำหรับเพลงไม่ยอมตัดใจนะครับของพี่เสกโลโซนนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ F sharp minor นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่อนอินโทรกันเลยครับผมตอนแรกนะครับเล่นเป็นโน้ตนะครับเล่นที่สาย6ก่อนนะครับสาย6ช่องที่2แล้วก็ต่อมาเป็นช่องที่2ช่องที่4ช่องที่5ครับสาย6เหมือนเดิมแล้วกลับมาช่องที่2แล้วก็ต่อมาสไลด์สายที่5นะครับช่องที่4ไปช่องที่5ตามใหม่นะครับแล้วก็คราวนี้กลับครับกลับก็คือสายที่5นะครับช่องที่5ช่องที่4ช่องที่2แล้วก็สาย6ช่องที่5สาย6ช่องที่2นะครับเป็นอย่างนี้ครับคราวนี้ลองเล่นอินโทรตั้งแต่แรกช้าๆให้ดูนะครับนะครับอินโทรมันจะเล่นกลับไปกลับมานะครับมันจะเล่นไปกลับแล้วก็ไปอีกทีหนึ่งครับจบที่ตรงสาย5ช่องที่5นะครับจบตรงที่โน้ตนี้อันนี้คือในส่วนของอินโทรนะครับต่อมาถ้าโซโล่ครับส้นโซโล่เป็นเมโลดี้น้อยๆแต่ว่านะครับเน้นอารมณ์นะครับจะประมาณนี้ครับตอนแรกนะครับเริ่มที่สาย4ช่องที่9สไลด์ไป11แล้วมาสาย3ช่องที่9แล้วก็ช่อง11ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็สไลด์จาก9ไป11อีกทีหนึ่งครับทั้งหมดมันจะเป็น4โน้ตนะครับ2รอบนะครับต่อมานะครับต่อมาจะเป็นย้ายออกเต็ปนะครับเป็นระดับเสียงที่สูงขึ้นแต่เป็นโน้ตเดิมนะครับสาย2นะครับสาย2สไลด์จากช่อง12ไปช่อง14แล้วก็สาย1ช่อง12ช่อง14แล้วก็ช่อง12สไลด์ไป14อีก1ทีครับจะเป็นนี้นะครับต่อมาครับสายที่1ครับช่อง14 16 17ครับและโน้ตสุดท้ายเนี่ยโน้ตที่4สไลด์เอาเหมือนกันเดิมครับช่อง16เป็นช่อง17ตรงนี้นะครับต่อมาอันสุดท้ายนะครับสาย1ช่องที่16 17 19ครับอีกทีหนึ่งแล้วก็ดีดจบครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่กำลังจะฝึกอยากเล่นเพลงนี้แล้วกันนะครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ